สวัสดีครับที่เห็นเป็นปริ้นเซิร์ฟเวอร์ยี่ห้อเสี่ยวเซตนะครับมีขาย2รุ่นเล็กแล้วก็รุ่นใหญ่รุ่นเล็กจะเชื่อมต่อกับปรินเตอร์ได้1ตัวนะครับตัวนี้ก็จะสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็สามารถเสียบสายแลนกับเราเตอร์ได้นะครับการใช้งานก็ง่ายๆนะครับเราต้องเชื่อมต่อกับเน็ตเวิร์กเอาไว้ก่อนเราสามารถสั่งปริ้นจากมือถือแท็บเล็ตหรือจากคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเขาจะเป็นปริ้นที่มี IPแล้วก็วางอยู่ในเน็ตเวิร์กเครือข่ายเรานะครับสามารถที่จะปริ้นง่ายๆโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย USB เหมือนเดิมนะครับเหมาะสำหรับเอามาใช้กับเครื่องปริ้นเก่าๆที่เราเป็นแบบเสียบ USB นะครับลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ยี่ห้อเสี่ยวเซตมี power มีไฟสถานะนะครับแล้วก็มีไฟ USB สถานะเชื่อมต่อคลาวด์แล้วก็มีแลน1แลน2นะครับการใช้งานก็วางตัวนี้ไว้ในระบบเชื่อมต่อกับเน็ตเวิร์กเอาไว้แล้วก็เชื่อมต่อกับปรินเตอร์ไว้ด้วยนะครับด้านหลังจะมีพอร์ต USB ไว้เสียบกับปรินเตอร์ USB มีสายแลนนะครับใช้สายแลนเพื่อเสถียรภาพซึ่งตัวนี้เขาก็มี Wi-Fi อยู่แล้วนะสามารถที่จะเอาสายแลนไปเสียบเราเตอร์ได้เลยแล้วก็ต่อไปใช้ได้นะครับใช้ไฟ5โวลต์1แอมป์แล้วก็ตัวนี้เป็นปุ่ม Reset นะครับด้านล่างก็จะมีสเปคเขียนเอาไว้ตัวนี้เป็นโมเดล LK 100W นะครับชนิดเบสิกสามารถที่จะล็อกอินเข้าใช้งานผ่าน IP ได้เหมือนเราเตอร์เลยนะครับตัวนี้จะเป็น IP 169.254.1.188 นะครับหรือรับจาก DHCP ก็ได้นะครับสามารถสแกนหาได้ Password Default จะเป็นแอดมินตัวเล็กหมดนะครับตัวนี้ก็เหมือนสวิตช์เลยขนาดเล็กๆนะครับเขาให้อะแดปเตอร์มาด้วยตัวนี้ก็เป็นอะแดปเตอร์เล็กๆเหมือนอะแดปเตอร์กล้องนะครับอะแดปเตอร์ที่ให้มาก็จะเป็นอะแดปเตอร์ขนาดเล็กๆเหมือนของกล้องวงจรปิดเลยครับสามารถเสียบไฟบ้านได้เลยเป็น2ขาแบนนะครับแล้วก็จ่ายไฟที่5โวลต์1แอมป์เป็น USB-A นะครับเหมือนมากๆสังเกตดูผมมือเลอะๆเนี่ยก็ไปเติมหมึกปรินเตอร์มานะครับปรินเตอร์หมึกหมดแล้วปริ้นไม่ออกนะครับพอดีต้องการที่จะเอามาทำคลิปนี้แล้วก็ติดตั้งเอาไว้ใช้งานหมึกหมดพอดีนะครับอุปกรณ์ตัวนี้มาพร้อมกับคู่มือแนะนำวิธีการใช้งานแล้วก็ติดตั้งอย่างละเอียดนะครับมี2วิธีก็คือเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi แล้วก็เชื่อมต่อด้วยสาย LAN นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ Network USB Printer ยี่ห้อเสี่ยวเซสนะครับสามารถที่จะใช้งานได้อย่างปลอดภัยรองรับการใช้งานแบบ Q Printing นะครับใช้งานได้ดีกับที่บ้าน Small Office หรือว่า Enterprise ก็ได้จริงๆก็เป็น Network Printer แหละครับเป็นการนำเสนอจุดขายเท่านั้นแล้วก็เขามีให้สายแลนมาด้วยสายแลนขนาดสั้นๆนะครับขนาดน่าจะประมาณ1เมตรเป็นสายแบนนะครับแล้วก็มีสายที่เป็น USB-A to Jack DC ขนาด 3.5 มิลนะครับก็เอาไว้เสียบทั่วๆไปซึ่งไฟเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ5โวลต์1แอมป์สามารถใช้อะแดปเตอร์ภายนอกได้นะครับซึ่งเขาก็มีอะแดปเตอร์มาให้อยู่แล้วเป็นชุดนี้ในการติดตั้งปริ้นเซิร์ฟเวอร์เสี่ยวเซตก็สามารถเชื่อมต่อตามนี้นะครับสังเกตดูเขาก็จะเชื่อมต่อไฟตัวนี้เป็น power นะครับเสียบอะแดปเตอร์ก่อนเลยซึ่งเขาจะปล่อย Wi-Fi ออกมานะครับแล้วก็เราสามารถที่จะเอาปรินเตอร์ USB ผมมี Canon IP2770 ก็จะเอามาเชื่อมต่อผ่าน USB ของเสี่ยวเซตนะครับหลังจากนั้นก็เอาสายแลนของเสี่ยวเซตเนี่ยไปเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับเราสามารถทำได้2แบบก็คือเชื่อมต่อสายแลนกับเราเตอร์บ้านก็ได้หรือจะเชื่อมต่อ Wi-Fi กับ Wi-Fi ของเราเตอร์บ้านก็ได้2ชนิดนะครับหลังจากนั้นฝั่งนี้นะครับคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่กับเราเตอร์สามารถสั่งออกปริ้นได้นะครับหรือคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อย่างอื่นที่เชื่อม Wi-Fi กับเราเตอร์สามารถสั่งปริ้นได้นะครับตรงนี้ที่ต้องดูก็คือเราสามารถเอาตัวเสี่ยวเซตเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเราเตอร์บ้านแล้วทุกอย่างอยู่บน Wi-Fi หมดเลยไม่ต้องเชื่อมสายแลนเส้นนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้ชมนะครับอันดับแรกผมก็จะเสียบไฟแล้วก็ต่อสายให้เสี่ยวเซตนะครับเราเสียบไฟเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตอนนี้ไฟ power ติดแล้วนะครับแล้วก็ไฟ system ติดนะครับแล้วก็ถัดมา USB cloud LAN 2 LAN 1ยังไม่ได้เชื่อมนะครับไฟยังไม่ติดนะตามคู่มือนะครับวิธีแรกจะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ให้เสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านนะครับเขาจะขึ้น Wi-Fi ชื่อ USB server underscore setup ขึ้นมาดูในมือถือครับตัวนี้เขาก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับคุณก็กดเชื่อมเลยโอเคเชื่อมแล้วนะครับดูเหมือนว่าตัวนี้จะปล่อย IP ได้ด้วยนะพอปล่อย IP แล้วเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยทุกอย่างออโต้เลยนะครับเด้งขึ้นมาเลยนะครับ
ถัดจากนั้นเขาก็จะขึ้น Wi-Fi list ว่าจะให้เซลล์เซตตัวนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่ออะไรนะครับเขาก็จะขึ้น Wi-Fi ซึ่งสังเกตดูจะเป็น Wi-Fi คลื่น 2.4 นะครับคุณก็สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi คลื่น 2.4 ที่คุณต้องการได้ผมต้องการเชื่อมต่อ MacMan 24 นะครับให้ใส่รหัส Wi-Fi บ้านของคุณหลังจากที่ใส่เสร็จแล้วก็เช็คอีกทีนึงว่าถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็กด next ครับเขาจะเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านนะครับเพื่อที่จะให้เสี่ยวเซตสามารถที่จะเชื่อมต่อ connection กับคอมพิวเตอร์หรือมือถือได้นะครับตอนนี้สังเกตดูไฟคลาวด์กระพริบอยู่ power กับ system ติดนิ่งไปแล้วนะครับมาดูว่าถ้าเขาเชื่อมต่อเสร็จจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ดูเหมือนมือถือเด้งออกมาแล้วนะแล้วก็ไม่ขึ้นชื่อ Wi-Fi เดิมแล้วนะครับไฟที่เป็นไฟคลาวด์ติดนิ่งเข้าใจว่าน่าจะพร้อมเชื่อมต่อใช้งานนะครับก็โอเคเราสามารถที่จะเชื่อมต่อจากเน็ตเวิร์กเข้าไปได้แล้วคู่มือเขาจะมีเขียนเอาไว้ต่อนะครับว่าหลังจากที่คุณเชื่อมเสร็จแล้วไฟคลาวด์ตัวนี้ก็จะติดนิ่งนะครับถือว่าเชื่อมต่อเน็ตเวิร์กเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นคุณสามารถที่จะเอาคอมพิวเตอร์มาแล้วก็เชื่อมต่อ Print Server ได้เลย Print Server จะชื่อนี้นะครับแล้วก็ Default Password จะเป็น Admin สามารถที่จะเชื่อมต่อ Add Print จากตัวนี้ได้นะครับถัดจากนั้นให้เปิดคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เราเตอร์บ้านหรือสาย LAN ก็ได้นะครับหลังจากนั้นเปิด CMD มาแบบนี้คลิกขวานะครับข้างล่างนะแล้วก็ไปที่ Run นะครับพอไปที่ Run คุณก็จะเห็นลักษณะนี้พิมพ์ CMD แบบนี้นะครับแล้วก็ Enter คุณจะขึ้นมาหน้าจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นก็ให้ปิงครับเพื่อที่จะเช็คว่าเสี่ยวเซตปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์เขาออนไลน์หรือยังนะครับก็ ping นะครับตามนี้นะต่อด้วย xiao zet.local นะครับ sealset.local นะครับรอสักพักโอเคถ้าเกิดว่าเขาเจอเสี่ยวเซตปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์ในระบบเขาก็จะแจ้ง IP กลับมานะครับตอนนี้ IP เป็น 192.168.7.154 นะครับลากทีหนึ่งกด Enter ครับเป็นการ Copy ชื่อมานะครับหลังจากนั้นก็เปิดเบราว์เซอร์ครับแล้วก็ Paste นะครับหลังจาก Paste แล้วก็ Enter เขาจะขึ้นมาเป็น Network Print Server แบบนี้เหมือนเราเข้าเราเตอร์บ้านเลยนะครับให้คุณใส่รหัสเริ่มต้นเป็นแอดมินนะครับตัวเล็กหมด admin นะครับเป็นรหัสเริ่มต้นล็อกอินครับก็จะเข้ามาอย่างหน้าจอนี้นะครับหน้าจอนี้ก็เป็นหน้าจอเริ่มต้นในการตั้งค่าดูเหมือนจะคล้ายกับเราเตอร์เหมือน Pocket Wi-Fi นะครับง่ายๆเลยคุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้ตามนี้นะครับผมจะไปเร็วนิดนึงสามารถที่จะไล่ดูข้อมูลได้นะครับ Up Time มีเวลาที่บอกว่าเปิดเครื่องนานเท่าไหร่แล้วแล้วก็ตัวนี้เป็น USB 1 เชื่อมต่ออยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ Status Cloud เชื่อมต่อ Cloud ได้นะครับแล้วก็เขา DHCP มา LAN 1 LAN 1ดูเหมือนยังไม่ต่อนะครับ IP ที่ฟิกมาจากโรงงานก็จะเป็น 169.254.1.188 นะครับถ้าเราเชื่อมต่อบางทีเขาอาจจะรับ IP มาก็ได้นะครับเราเข้าเชื่อมต่อด้วย IP ที่เป็น Wi-Fi ผมใส่เมื่อกี้คือใส่เป็นชื่อก็ได้นะครับเสี่ยวเซตตามข้างบนนะก็คือเสี่ยวเซต .local นะครับตัวนี้ก็สามารถเข้าด้วยชื่อก็ได้เดี๋ยว IP เขาจะหาให้เองเพราะว่าเป็นเครือข่ายที่บ้านเขาหาเจออยู่แล้วนะครับตัวนี้ DHCP มาอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่เราสามารถใช้ IP เบอร์นี้ก็ได้นะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นสัญญาณอื่นๆแล้วก็มีเกตเวย์ DNS ด้วยผมไม่แน่ใจ IP เบอร์นี้มาจากไหนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราใช้แค่ IP 7.154 นี่ก็พอนะครับจริงๆใส่เป็นชื่อก็ได้นะก็หน้านี้เป็น device status นะครับเมนูถัดมา raw print ครับเหมือนจะเป็น USB 1 ตอนนี้ enable อยู่นะครับสามารถเชื่อมต่อได้แต่ว่าเรายังไม่ได้เสียบนะเรื่องล็อกยังไม่มีครับถัดจากนั้นเป็น IPP print นะครับ print service start อยู่นะครับเข้าใจว่าเอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องอื่นๆที่อยู่ในเครือข่ายนะครับ port list เขาก็เป็น default อยู่นะครับตัวนี้ก็ยังไม่ได้เสียบยังไม่ขึ้นส่วน IP ก็ตามนี้เข้าใจว่าคงเป็น LAN กับ IP ที่เป็น print server service ในเครือข่ายนะครับก็ปล่อยเขาเป็น default ไปก่อนนะแล้ว network ครับ LAN interface 1 ยังไม่ได้เชื่อมก็เป็น dynamic อยู่นะครับ
แล้วถัดไป LAN 2 ก็ยังไม่ได้เชื่อมนะครับตัวนี้เป็น Bridge นะก็ปล่อยให้เขาเป็น default ไปก่อน Wi-Fi interface เราเชื่อมแล้วครับได้ IP แล้วตามนี้นะครับ 7.154 Wi-Fi parameter Wi-Fi เข้าเชื่อมต่อก็คือเชื่อมต่อ MACman 24นะครับรหัสผ่านแล้วก็ Channel 6 ส่วน AP mode เราสามารถที่จะเปิด AP mode กรณีที่เรารีเซ็ตนะเขาจะเปิด AP mode ใหม่เพื่อให้เชื่อมต่อตอนนี้ AP mode ปิดออโต้ไปแล้วไม่ได้ใช้งานเนื่องจากว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วเขาก็ใช้การเชื่อมต่อ Wi-Fi เป็นหลักนะครับเข้าใจว่า AP mode จะเปิดขึ้นอีกทีนึงหลังจากที่เรารีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นนะครับก็โอเคไม่ต้องแก้ไขส่วนคลาวดูเหมือนว่าคลาวเขาจะเชื่อมต่ออยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเชื่อมต่อตรงนี้เป็นภาษาจีนนะเขาก็เชื่อมต่อเพื่อให้เห็นสเตตัสเฉยๆนะครับแล้วถัดมา System Parameter อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนชื่อเปลี่ยน NTP เทียบเวลานะครับแล้วก็ Schedule Reboot ถ้าเกิดเปิดตลอดเวลาเราสามารถสั่งให้ Reboot กลางคืนตามเวลาก็ได้นะแต่ว่าเราใช้ที่บ้านอาจจะเปิดปิดๆนะครับไม่เป็นไรเราไม่ต้องตั้งเวลาก็ได้แล้วก็ถัดไป Watchdog ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรไม่เปิดนะครับแล้วก็ Access Control กรณีที่เราเชื่อมต่อไว้ในเน็ตเวิร์กก็อาจจะฟิลเตอร์ IP ทิ้งฟิลเตอร์ไม่เรสพวกนี้ก็ได้นะครับเหมือนเราเตอร์นะแต่ว่าไม่ต้องตั้งค่าก็ได้นะครับ Network Diagnosis ก็คือการเชื่อมต่อไปยังเกตเวย์นะครับปิงนั่นเองก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับเฟิร์มแวร์ตอนนี้เฟิร์มแวร์ก็เป็นตามนี้ไม่จำเป็นต้องอัปเกรดก็ได้หรือออนไลน์อัปเกรดก็ได้นะครับหรือจะไม่อัปเดตก็ได้นะครับเราสามารถใช้งานได้อยู่ก็ไม่ต้องไปอัปเดตเขาหรอกนะครับการรีเซ็ตเป็นค่าเริ่มต้นครับแล้วก็รีบูตนะครับก็มีเท่านี้ในการเข้าใช้งานหน้านี้เราสามารถทำได้2วิธีอย่างที่ผมทำไปตอนแรกก็คือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผมสะดวกกว่านะครับเสียบสาย power แล้วก็เข้า hotspot ตัว AP ที่เขาออกมาด้วยคอมพิวเตอร์หรือมือถือก็แล้วแต่นะครับเขาจะเด้งขึ้นมาให้ตั้งค่า Wi-Fi อุปกรณ์ตัวนี้จะเชื่อมต่อ Wi-Fi บ้านตอนนี้ก็เสร็จแล้วสามารถเอา USB มาต่อได้เลยเป็น USB ของปรินเตอร์มาเสียบพอร์ตนี้นะครับหรือคุณจะเอาสาย LAN มาเสียบก็ได้นะเอาสาย LAN มาเสียบพอร์ต LAN 1แล้วสามารถที่จะเข้าชื่อนี้ได้เหมือนกันนะครับ cellset.local ตรงนี้เขาจะเห็นทันทีเมื่อคุณเสียบสาย LAN การเสียบสาย LAN ง่ายกว่านี้อีกนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดมือถือด้วยสามารถที่ access ผ่านคอมพิวเตอร์ได้เลยแล้วก็เห็นปรินเตอร์ได้เลยนะครับผมมีปรินเตอร์ Canon รุ่น Pigma IP2770 อยู่แบบนี้เป็น USB นะครับผมก็จะเอา USB ตัวนี้ไปเชื่อมต่อกับ Cellset Print Server นะครับเชื่อมต่อผ่าน USB ครับเราก็เอา USB มาเสียบเข้าไปพอร์ต USB แบบนี้เลยนะครับโอเคตอนนี้ไฟ USB ติดแล้วนะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บตอนนี้ปรินเซิร์ฟเวอร์เสียบเซตก็เจอแล้วนะครับว่าปรินเตอร์ที่เสียบ USB อยู่จะเป็นยี่ห้อ Canon ตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นรุ่น IP 2700 ซีรีส์นะครับก็คือ IP 2770ที่ผมโชว์เมื่อสักครู่นะครับเราก็สามารถที่จะเชื่อมได้เช็คสเตตัสได้เขาก็เชื่อมต่ออยู่นะครับถือว่าโอเคแล้วตอนนี้เราสามารถเชื่อม Wi-Fi แล้วก็แอดปรินเตอร์เข้ามายังคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมต่อปรินเตอร์กับคอมพิวเตอร์เลยนะแต่ว่าผมจะสั่งคอมพิวเตอร์ให้ไปปริ้นออกปริ้นเซิร์ฟเวอร์ผ่านเน็ตเวิร์กนะครับถัดมานะครับในคอมพิวเตอร์ให้คุณเปิด Control Panel ขึ้นมานะครับหลายๆคนก็น่าจะเข้าเป็นอยู่แล้ว Control Panel แบบนี้แล้วก็เลือก Device and Printer ตัวนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้เพื่อให้ Add Printer นะครับเข้ามาตรง Printers and Scanner เมนูนี้ที่ผมชี้เมาส์อยู่นะแล้วก็กดเข้ามาคุณก็จะเห็นปรินเตอร์ที่เชื่อมต่ออยู่เป็นรุ่นไหนบ้างนะครับสามารถแอดใหม่ได้ตอนนี้ที่ผมเคยเสียบเนี่ยจะเป็นเสียบ USB ของ Canon IP 2700เข้าไปนะครับถัดจากนั้นในคู่มือเขาบอกว่าในการแอดปรินเตอร์เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับให้เข้าไปดาวน์โหลดตัวที่เป็น Printer Box Printer Install Guidance นะครับเป็น tool นะเขาเขียนว่าต้องดาวน์โหลด Printer Installation Tool นะครับเราก็เข้ามาที่ตัวเว็บไซต์ตามนี้นะครับผมจะใช้วิธี Virtual USB Connect to ตัวนี้แทนนะครับเพราะว่าผมลองทดสอบแล้วตัวนี้มันเหมือนดาวน์โหลดไม่ผ่านดาวน์โหลดแล้วerrorนะครับผมก็จะใช้ฝั่งทางนี้ for Windows ตัวนี้ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับกด install ไปเลยเขาจะเป็นตัวช่วยในการ add printer ให้เรานะครับพอติดตั้งเสร็จจะมีหน้าจอแบบนี้ขึ้นมานะครับ
แล้วเราก็ finish พร้อมกับ run เสี่ยว set virtual USB เลยนะครับ finish เลยเขาก็จะขึ้นเป็นหน้าจอ dialog อีกอันหนึ่งนะครับพร้อมกับพยายามที่จะค้นหาปรินเตอร์ในเครือข่ายนะครับตอนนี้เขาก็เหมือนกับสแกนเน็ตเวิร์กอยู่หลังจากที่สแกนอยู่แป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เจอคุณกด refresh ใหม่นะพอเจอแล้วก็จะสามารถ connect ได้นะครับตอนนี้เจอปรินเตอร์ผมก็จะ connect ปรินเตอร์เลยแล้วก็ continue นะครับเขาบอกว่าจะอัปเกรดผมไม่แน่ใจว่าจะอัปเกรดไดเวอร์หรือเปล่านะแต่ดูมันกดไม่ได้กด continue นะครับก็จะขึ้นว่า connect มี setting ได้ด้วยนะครับ auto connect ได้ด้วยผมลองตั้ง auto connect ไว้สักหน่อยแล้วก็ลองกด more ครับดูปรินเตอร์นะครับลองมาดู setting ครับ setting เป็น start up on boot language เป็น English มี lock นะครับ lock ของปรินเตอร์เชื่อมต่อหรือยังแล้วก็มีอัปเดตตัว virtual USB นะครับผมก็จะให้เป็น auto start up on boot นะครับโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนนี้ปรินเตอร์ออนไลน์อยู่หรือเปล่านะครับผมจะลองเข้ามาดูปรินเตอร์ออนไลน์แล้วไม่ได้เสียบ USB นะแต่เป็นการหลอกว่าเราเสียบ USB โดยโปรแกรมนะครับผมใช้โปรแกรม Virtual USB ตัวนี้ก็เหมือนเราเสียบปรินเตอร์อยู่นะครับลองทดสอบปริ้นเลยครับในเมื่อตอนนี้เขาเจอว่า Canon IP 2700เนี่ยออนไลน์อยู่ผมจะปริ้น test page นะโอเคตอนนี้ที่ปรินเตอร์ก็กำลังออกมานะครับปริ้น test page เราสามารถที่จะจำลองปริ้นให้เป็น USB ได้นะครับถือว่าโอเคครับปกติเหมือนเสียบ USB เลยครับความละเอียดเท่ากันทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะแล้วก็สีเข้มเหมือนปกติเลยนะครับเป็นการจำลองให้เครื่องคอมพิวเตอร์มองเห็นปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์เซลล์เซตบนเน็ตเวิร์กเป็น USB ที่เสียบอยู่นะครับเราสามารถใช้เทคนิคนี้ได้แล้วก็ปรินเตอร์สามารถที่จะวางไว้ตรงไหนก็ได้ปรินเตอร์กลายเป็นปริ้น Wi-Fi แล้วนะครับตอนนี้ผมก็สามารถที่จะยกปรินเตอร์เครื่องนี้พร้อมกับเสี่ยวเซตปริ้นเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ไปด้วยแล้วก็วางไว้ตรงไหนก็ได้เสียบปลั๊กเอาไว้ทั้งคู่นะครับแล้วก็เสียบ USB ตรงนี้ทิ้งเอาไว้เราสามารถเชื่อมต่อปริ้น Canon IP 2770เครื่องนี้ผ่านเครือข่ายได้แล้วเป็น Wi-Fi ด้วยถือว่าโอเคใช้งานได้ง่ายดีครับผมจะลองสั่งปริ้นเอกสารนะครับปริ้นแล้วก็ปริ้น current page นะครับจากนั้นก็สั่งปริ้นเลยเขาก็จะโปรเซสแป๊บหนึ่งมาแล้วครับโอเคออกมาแล้วตอนนี้ปรินเตอร์เชื่อมต่อเสี่ยวเซตปรินเซิร์ฟเวอร์อยู่นะครับการทำงานจริงๆก็เหมือนกันเหมือนกับเราเอาปรินเตอร์ไปเสียบ USB นี่แหละครับแต่ว่าตอนนี้เราเสียบกับเสี่ยวเซตปรินเซิร์ฟเวอร์แล้วเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi คอมพิวเตอร์มองเห็น Virtual USB นะครับเขาก็เชื่อมต่อแล้วส่งข้อมูลมาให้เสี่ยวเซตก็โปรเซสออกไปยัง Canon Printer นะครับก็ถือว่าโอเคคอมพิวจบกระบวนการผมสามารถใช้งานเสี่ยวเซตปรินเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วนะครับผมยกย้ายปรินเตอร์ Canon IP 2770มาอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็ติดตั้งเสี่ยวเซตปรินเตอร์เซิร์ฟเวอร์ไว้แบบนี้แล้วก็มีการเสียบไฟเอาไว้ข้างๆนะครับตอนนี้ก็โยกย้ายมาไกลพอสมควรแต่อยู่ในระยะสัญญาณ Wi-Fi นะครับจากนั้นก็มาเช็คสถานะของปรินเซิร์ฟเวอร์ก็ Connect แล้วแบบนี้นะครับแล้วมาดูที่ Windows ตอนนี้ Canon IP 2700ก็ Connect แล้วปริ้น Test Page ก็ได้แล้วนะครับผมก็จะปริ้นเอกสารอีก1รอบผมจะปริ้นเอกสารทั่วๆไปนี่แหละครับแล้วก็ปริ้น Current Page นะครับเพจปัจจุบันเป็นหน้า2นะครับตัวนี้จะปริ้นหน้านี้แล้วก็เลือกเป็นปริ้นเป็น current page นะครับตัวนี้จะเป็นหน้า2นะแล้วก็ปริ้นครับตอนนี้ก็เป็นการปริ้นเพจที่2นะครับมีการส่งข้อมูลออกมาอย่างเร็วเลยเนื่องจากเป็นปรินเตอร์ Wi-Fi นะครับก็เชื่อมต่อเน็ตเวิร์กได้ปกตินะตอนนี้ก็ปริ้นเสร็จแล้วนะครับมาดูกันว่าการปริ้นเป็นยังไงบ้างอันนี้เป็นหน้า2ครับถือว่าปกตินะ
ถ้าเขาเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ Printer Connect ก็จะปริ้นออกได้อย่างเร็วนะครับส่วนวิธีปริ้นจากมือถือนะครับคุณสามารถที่จะโหลดแอปเพื่อเชื่อมต่อคลาวด์ได้นะครับเขาบอกว่าจะต้องดาวน์โหลดแอปชื่อเสี่ยวเซ็ตลักษณะไอคอนแบบนี้นะครับผมใช้กับ iPhone นะผมก็จะลองทดสอบให้ดูนะครับโหลดมาแล้วก็เปิดใช้งานครับจะขึ้นมาเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้คุณสมัครให้เรียบร้อยหรือล็อกอินใช้งานด้วยเบอร์โทรก็ได้นะครับพอล็อกอินมาเสร็จก็จำเป็นจะต้องเชื่อมต่อปรินเตอร์เข้ามานะครับสามารถกดตรงนี้ได้เพื่อ add device นะครับในการ add device ก็สแกน QR code ที่อยู่ด้านหลังของอุปกรณ์ของ Print Server นะครับตัว QR code ก็อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับพอสแกนเสร็จก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตอนสแกนปรินเตอร์ก็ต้องเปิดอยู่ด้วยแล้วก็ตัวเสี่ยวเซ็ต Print Server ก็ต้องเปิดอยู่ด้วยทั้งหมดเลยเชื่อมต่อออนไลน์อยู่นะครับพอออนไลน์ทั้งหมดแล้วก็จะเห็นเป็นแบบนี้ตอนนี้สังเกตได้ยินเสียงปรินเตอร์ไหมครับปรินเตอร์ก็จะมีการเตรียมเพื่อรอรับนะครับตัวนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้คราวนี้ก็เหลืออยู่ที่เราลองสั่งปริ้นดูนะครับสั่งปริ้นจากด็อกิเมนต์ก็ได้สั่งปริ้นจากไฟล์ภาพหรือกล้องก็ได้นะครับลองเข้ามาดูรายละเอียดนิดนึงครับตัวนี้เป็นปรินเตอร์ที่ออนไลน์อยู่ก็จะมี device ID แล้วก็เป็นรุ่นตามนี้นะครับผมจะลองทดสอบปริ้นจากเอกสารที่มีอยู่ในมือถือเครื่องนี้นะกดที่ document นะครับผมเคยเอา document add เอาไว้ก็จะมีข้อมูลอยู่ประมาณนี้มีทั้งไฟล์ PDF ไฟล์ text นะครับผมก็จะลองปริ้นจากเอกสารตัวนี้ซึ่งเป็น welcome นะครับ welcome อะไรสักอย่างหนึ่งก็ลองเปิดใช้งานดูนะครับลองโหลดมาก็จะเห็นเอกสารเขาถามว่าจะปริ้นยังไงบ้างลองพรีวิวดูครับ preparing print preview นะครับเขาจะลองดูว่ามันจะมาเป็นแบบไหนปริ้นออกลักษณะหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็ดูเหมือนกำลังเตรียมอยู่อาจจะนานนิดหน่อยโอเคประมาณนี้นี่คือหน้าตาของเขานะครับสามารถปริ้นได้ตามนี้ฉะนั้นรู้สึกว่าจะเยอะไปผมจะปริ้นแค่บางหน้านะก็ปริ้นเล้งนะครับก็ปริ้นคัสตอมคอนเฟิร์มก็จะขึ้นมาว่าเป็นเพจไหนไปยังเพจไหนผมจะปริ้นสักเพจ2นะครับเมื่อสักครู่เพจ2ดูสวยดี2 to 2โอเค A4 เป็น Color นะครับแล้วก็เป็น Portrait โอเคปริ้นพรีวิวครับลองดูว่าเขาจะมาหน้าตาเป็นยังไงโอเคเนี่ยครับ1เพจที่ผมจะปริ้นนะก็ลองได้เลยนะครับสั่งปริ้นตอนนี้กำลังเตรียมอยู่นะครับผมสั่งปริ้นจากมือถือนะครับเป็น A4 นะโอ้โหโอเคถือว่าเยี่ยมเลยครับเอกสารที่สั่งปริ้นจากมือถือก็ออกมาในรูปแบบของ A4 แบบนี้คิดว่าน่าจะเหมือนกับต้นฉบับนะครับตัวนี้ก็อาจจะต่างกันเล็กน้อยตรงไซซิ่งเหมือนกับว่าเขามีการย่อขนาดให้เล็กลงแต่รายละเอียดครบนะครับเซลเซ็ตปรินเตอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างดูดีสีขาวสวยแล้วก็แข็งแรงดีนะครับมีหมุดกันลื่นมาให้ด้วยผมรู้สึกว่าเขาก็เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่ได้มาตรฐานนะใช้งานได้ดีด้วยแล้วก็หน้าเว็บก็เหมือนเราเตอร์ทั่วไปคอนเนคง่ายเชื่อมต่อง่ายควบคุมง่ายนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับราคาไม่แพงราคาก็อยู่กลางๆทั่วไปคุณภาพดีใช้งานได้ดีสินค้าจีนทุกวันนี้ก็ดูดีค่อนข้างเยอะนะครับเซลเซ็ตก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาทำเรื่องปรินเตอร์โดยตรงนะผมก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้สำหรับท่านใดที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือซื้อมาใช้งานแล้วตั้งค่าไม่ได้เชื่อมต่อไม่ได้ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบว่าตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ